วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทุ่นลอยน้ำของเราเนี่ยมีแบบไหนบ้างขอเริ่มที่รุ่นสแตนดาร์ดก่อนรุ่นนี้ใช้งานง่ายมากรูปทรงสี่เหลี่ยมมาพร้อมกับแพลตฟอร์มสำเร็จรูปที่สามารถเลือกสีและเลือกแบบให้เหมาะกับการใช้งานได้ต่อมาจะเป็นรูปแบบของการติดตั้งแบบแนวตั้งและนี่ก็คือเวฟบาริเออร์หรือเรียกกันง่ายๆว่าทุ่นกันคลื่นอันนี้แหละคืองานท้าทายงานหินของเราเลยเราเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งและการเกิดคลื่นที่สูงและแรงที่ก่อให้เกิดปัญหาของทรัพย์สินและทุ่มแรงกายแรงใจตลอดระยะเวลา 8 ปีผลิตทุ่นกันคลื่นที่ได้มาตรฐานผ่านการทดสอบและการยอมรับจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้มาถึงตรงนี้แล้วใครเจอปัญหาเกี่ยวกับทุ่นลอยน้ำต่อมานะคะทางเรายินดีให้คำปรึกษา